นี่เขาบุละห้องแต่ก็พี่แช่งให้แช่งแต่น้องอ่ะของอ้นอันนี้ถูกมีอันนี้บุละห้องมันสักถูกมีมือถูกแล้วอ้นช่างมาหน้า Yeah, boy.